แต่เล็กที่ห้า2143ที่ทำได้เล็กที่ห้า778เล่นเกียร์ห้า1572แซนบาร์Are you ready? Stand by. Let's get out 1827เล็กที่ห้า1470ก็เป็นอะไรอ่ะแทน เอา อะไรเขาไปยิงอ่ะ อีก2 เป้าเลยนะ เออไหนเขาไม่ยิงอ่ะ ไม่ได้ยิง2 เป้าป่ะ เออ ไม่ได้ยิง2 เป้า สองเป้า 4 วิท2เพนวิธีลบไปแล้ว60 70 80 หมดเนี่ยมันมีเท่าไหร่เองเนี่ย 80 160แล้วแต่ เสียเทียบเลย ป้าอยู่